สุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยคุณแทนคุณจิตอิสระผู้ดำเนินรายการคุณกับฉันไม่เจอหน้ากันนะก็เป็นเดือนนะใช่ภารกิจของคุณเยอะผมก็ตามหาหลวงปู่อยู่เหมือนกันทั้งหลังว่าเห็นว่าเป็นโฆษกรัฐบาลเลยไม่ค่อยเจอหน้าใช่ไหมที่บังอาจขนาดนั้นลงก็สบายดีไหมสวัสดีครับมันจะจบยังไงก็เดี๋ยวรอหลวงปู่ไปเทศจบเลยนะวัน2 วันนี้นะครับฉันกำลังจะนึกไปในรถว่าทำไมเขาไม่เลิกทำไมเขาไม่หยุดทำไมเขาไม่รู้สึกว่าความทุกข์เดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่ต้องเป็นหัวใจของเขาก็ทำให้ได้คำตอบตัวเองนะมีบุญชาวิสัชนาของตัวเองว่ามันน่าจะมาจากตัวกูมากตัวกูใหญ่ตัวกูสูงตัวกูมากตัวกูใหญ่ตัวกูสูงแล้วก็พวกกูมากพวกกูใหญ่พวกกูสูงแล้วก็มีความรู้สึกไม่เนื้อต่ำใจว่าตัวกูโดนกระทำพวกกูโดนกระทำแล้วก็พอพวกกูตัวกูญาติกูเผ่าพันธุ์พี่น้องกูโดนกระทำกูก็จะมีความรู้สึกว่ากูต้องทำกลับคืนด้วยกรรมวิธีใดๆก็ได้ที่ไม่ใส่ใจว่าวิธีนั้นมันจะทำให้ใครเดือดร้อนเสียหายโดยเอาตัวกูเอาความรู้สึกกูเอาความคิดกูเอาความเข้าใจของกูเป็นประมาณทั้งที่ภาครัฐก็มีทางให้ลงแล้วก็ไม่ยอมเริ่มไม่ยอมลงเนี่ยมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าพี่น้องที่ไปอยู่ไปทุกข์ไปยากไปเดือดไปร้อนไปทรมานไปปวดตะหลับขับตะนอนไปยุงกัดไปอาบเหงื่อจากบ้านจากเรือนจากเมืองเคยอยู่เคยอาศัยมาต้องมากินกลางถนนกลกลางแดดอะไรอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความทุกข์เพียงแค่ตัวกูคนเดียวซึ่งเป็นตัวใครก็ไม่รู้จะบอกว่าวันนี้บ้านเมืองข้าวยากบากแพงมันเกิดกรียุคค้าขายไม่ดีเศรษฐกิจฝืดเคืองมีเรื่องโจรผู้ร้ายคุกคามอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยธรณีภัยหรือมันมีโรคเป็นภัยมันก็ไม่ใช่มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของวิถีโลกแล้วทำไมคนแบบนี้จึงต้องมาเดือดร้อนเพียงแค่ตัวกูของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเนี่ยน่าคิดเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่คิดได้ทำไมไม่รู้จักคิดแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนเสียหายลำบากที่จริงไม่ว่าใครตายมันก็ไม่น่าจะตายทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อเขียวเสื้อน้ำเงินหรือเสื้อไหนๆมันก็ไม่ควรตายถ้าเป็นคนไทยมีคนเดียวที่ควรตายแล้วไม่รู้จักตายเสียทีเพราะมันไม่ใช่คนไทยมันเป็นคนอะไรนะมอนโตเรโกแล้วไอ้คนนี้มันสมควรตายอย่างยิ่งถามว่าทำไมเป็นพระต้องมาอาฆาตก็อาฆาตเหตุไม่ใช่อาฆาตคือพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ว่าทำใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุและความดับเหตุแห่งธรรมนั้นก็เหตุแห่งความเดือดร้อนที่คนต้องตายเป็นร่วมหลายสิบคนทุกวันนี้ก็เพราะคนเดียวมันมาจากคนเดียวคนเดียวไหมมันมาจากคนเดียวมันไม่ใช่มาจากคนอื่นเลยมันมาจากคนเดียวดังนั้นไอ้คนเดียวนี่มันก็ไม่ใช่คนไทยมันเป็นคนชาติอื่นแล้วมันก็มาอ้างอะไรเยอะแยะมากมายดังนั้นอยากจะบอกพี่น้องทั้งหลายว่าไอ้ที่สู้กันเพื่อคนเดียวสู้กันเพื่อคนที่เรียกตัวเองว่าตัวกูใหญ่ตัวกูโตตัวกูมากตัวกูดีตัวกูมีตัวกูเด่นตัวกูได้ตัวกูไม่ยอมตายเนี่ย
แล้วเราก็ทุ่มเทชีวิตเลือดเนื้อของเราให้กับตัวกูคนนี้เนี่ยซึ่งมันไม่ยุติธรรมมันไม่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่คุ้มกับการที่จะเสียไปเพราะเวลานี้เนี่ยพวกของคนคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่อยู่ในแผ่นดินไทยแล้วพอมันมีเรื่องเดือดร้อนเสียหายมันก็ขนเงินขนทองขนเสื้อผ้ายัดใส่กล่องถือใส่กระเป๋าเดินกลับไปอยู่หรือออกไปอยู่เมืองนอกแล้วถ้ามันอยากอยู่มันเห็นสุขทุกข์ของพี่น้องจริงๆมันก็ต้องอยู่ก็ต้องรู้สึกเห็นอกเห็นใจรู้สึกที่จะดูแลเอาใจใส่แล้วมันก็ต้องมีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจที่เห็นเลือดเนื้อพลีลงแผ่นดินของคนที่เขาเทิดทูนถ้าพี่น้องไปเทิดทูนคนที่ไม่ใช่คนไทยอยู่อย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรมันไม่ได้อะไรมันได้แต่ตายกับเสียเสียกับตายตายกับเสียอยู่อย่างนี้แล้วบ้านเมืองมันก็ไม่ไปไหนสักทีมันไม่พัฒนาถ้าอยากขอได้อยากวิงวอนได้อยากบิณฑบาตได้ให้กราบตีนก็เอาถ้าหากว่าจะให้ทุกคนกลับบ้านแล้วมาอยู่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเมียเป็นผัวเป็นครอบครัวที่ดีของบ้านตนโดยไม่ต้องไปทำให้ใครเดือดร้อนเสียหายแล้ววันนี้เราไปเสียสละเราไปทุ่มเทแล้วเราก็บอกตัวเองว่าวีรบุรุษของใครของไอ้คนที่มันไม่ใช่คนไทยเนี่ยมันเป็นวีรบุรุษของใครมันไม่ใช่ถ้าเป็นวีรบุรุษจริงๆเนี่ยมันต้องมีเลือดมีเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินแต่ตอนนี้เราไม่ได้สูญเสียแผ่นดินเราสูญเสียอธิปไตยหรือเปล่าใครมันมาบุกประเทศเราต้องเป็นทาสเป็นอยู่ในอำนาจใต้ฝ่าเท้าฝ่าพระบาทของมันหรือเปล่าก็ไม่ใช่บ้านเมืองเราก็ยังอยู่ดีมีสุขปกครองกันไปโดยเหตุโดยปัจจัยตามหลักที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตยได้มาจากการเลือกตั้งจะถูกจะผิดอะไรมันก็ต้องถือว่าเป็นไปตามคันลองครองธรรมทำนองครองธรรมเวลาที่เรามาเรียกร้องประชาธิปไตยเหมือนกับว่าทุกวันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยจึงอยากจะวิงวอนส่งข่าวนี้ไปยังพี่น้องผมเข้าใจว่าพี่น้องชาวอีสานโดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานเนี่ยจะเป็นคนที่จริงใจรักใครก็รักจริงรักแบบทุ่มเทโดยที่ไม่สนใจว่าคนที่ตัวเองรักนั้นจะถูกจะผิดจะดีจะชั่วจะเลวจะหยาบจะต่ำทรามจะเสื่อมโทรมก็ถือว่ามีความจริงใจในการที่จะแสดงความรักถามว่าทำไมต้องพูดเฉพาะชาวอีสานก็เพราะว่าคนที่มาตายส่วนใหญ่หรือคนที่มาบาดเจ็บล้มตายไปที่แถวถนนราชวารบอะไรเหล่านั้นมันก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นคนอีสานเป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนในภูมิภาคกลางหรือคนกรุงเทพมหานครอยากจะบอกพี่น้องว่านี่ได้เวลาได้เวลาที่จะต้องกลับไปทำนาแล้วเป็นเพิ่งจะทำพระราชพิธีจรดพระนาคันแรกนาขวัญก็แสดงว่าเบิกเริ่มในการที่จะลงไม้ลงมือเพาะปลูกฤดูเกษตรกรรมกสิกรรมได้เวียนเข้ามาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งแล้วซึ่งเราต้องกลับไปทำหน้าที่ของเรากลับบ้านเถอะอย่ามาอยู่ทนทุกข์ทรมานและตายเพื่อไอ้คนที่มันไม่ใช่คนไทยแล้วมันสมควรตายแต่มันไม่ยอมตายแล้วก็ไม่กล้าที่จะตายแล้วก็หนีตายบรรพบุรุษโคตรเงามันก็พากันหนีไปหมดคุณจะออกก็ออกไม่ออกก็รีบตัดเอาซะอย่าให้ไม่รู้ว่ากบวจะผ่านหรือเปล่าแต่สรุปผมก็คือว่าสงสัยจะไม่ผ่านก็ใช้เส้นโฆษกรัฐบาลช่วยให้ผ่านไม่ได้ก็ขอให้กลับเถอะอย่าอยู่เลยอย่าทนอยู่ทรมานและตายร้องไห้เพื่อคนอื่นเลยมันไม่ใช่เป็นเรื่องดีเลยบ้านเมืองมันก็เป็นที่น่าเกลียดแล้วเวลานี้ก็เขาก็พยายามจะดึงเอาต่างชาติเข้ามามีบทบาทในการชี้นำชีวิตของคนไทยไอ้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของมนุษย์ทุกคนหลวงปู่เชื่อว่าอย่างนั้นแล้วถ้ามันมีต่างชาติมาชี้นำมาเป็นกรรมการมาบอกกล่าวเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเวลานี้เรามองข้ามสถาบันทุกครั้งที่เวลาคนไทยเราจะทะเลาะกันนี่เราก็จะมีสถาบันหลักเป็นที่พึ่งที่เคารพถูกไหมแล้วเราก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลชี้นำบอกกล่าวให้หยุดให้ยุติให้เข้าใจแต่มันมีคน
คนสร้างไทยแต่สันดานมารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะพยายามจะเรียกร้องให้ต่างชาติเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำประชาชนผู้อ่านหนังสือพิมพ์ยังนึกตลอดโดยเฉพาะรู้สึกจะเป็นนายกการท่องเที่ยวหรือยังไงสภาการท่องเที่ยวเป็นผู้หญิงออกมาเรียกร้องให้อะไรนะหน่วยงานต่างชาติที่เรียกว่าอะไรสหประชาชาติเข้ามาทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยซึ่งมันไม่เคยเพราะว่าเหตุผลเวลานี้มันเลยความหมายของคำว่าต้องไกล่เกลี่ยแล้วเพราะคนที่ไปแสดงพฤติกรรมเถื่อนหยาบช้ามาตลอดระยะเวลาหลายเดือนแล้วเนี่ยก็เป็นบุคคลที่น่ารังเกียจในสังคมในเรื่องของการเหยียดหยามดูถูกหรือทำร้ายหรือจ้องที่จะล้มล้างสถาบันซึ่งก็มีเกลื่อนกลนและเกิดกลาดแล้วก็มันเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องของความที่จะดำรงอยู่ได้ของชาติซึ่งมีเอกลักษณ์และสัญลักษณ์ถ้าเรายอมที่จะให้คนพวกนี้มีอำนาจในการต่อรองแล้วก็เรียกร้องให้ต่างชาติมาชี้นำมันก็เท่ากับว่าเรายอมที่จะให้เขามามีอำนาจในการล้มล้างสถาบันยอมที่จะให้มีอำนาจในการที่จะมาประหารหัวใจคนไทยซึ่งเวลานี้เราก็เป็นที่รู้กันแม้จะผมจะกล้าพูดหรือไม่กล้าพูดก็ตามทีก็มีคนที่ตำหนิติว่าสถาบันโดยเฉพาะประมุขของพวกเราเลื่อนกลนไปหมดแล้วคนเหล่านั้นมันก็เป็นพวกเป็นเผ่าพันธุ์เป็นญาติเป็นบริวารของไอ้คนที่ไม่ใช่คนไทยซึ่งแล้วมันก็มีคนที่มาทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงที่จะเรียกร้องให้สหประชาชาติเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยก็แสดงว่าเราก็ต้องยอมหวานอมขมขื่นต่อมันไปเพื่อจะให้คนพวกนี้เข้ามาเป็นหนอนบ่อนไส้เป็นเกลือกัดเหล็กสนิมให้มันเป็นสนิมขุมอยู่เรื่อยไปจนกระทั่งถูกกร่อนแล้วก็ล้มล้างได้สำเร็จอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเวลาหลวงปู่มองสถานการณ์แล้วมันก็ทำให้มองยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆจนกระทั่งให้รู้สึกได้ว่าบ้านเมืองนี้ถ้าเราปฏิเสธเอกลักษณ์และปฏิเสธสัญลักษณ์เนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเวลานี้เราอยู่กันได้อย่างเป็นปึกแผ่นพอสมควรก็เพราะว่าที่ผ่านมาตลอดเวลาเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาเรื่องพระมหากษัตริย์เรื่องครอบครัวเรื่องพ่อและแม่เรื่องครูบาอาจารย์เรื่องผู้เคารพศรัทธาเหล่านี้เป็นเอกลักษณ์ของความรวมกันได้เป็นสัญลักษณ์ของการที่เราจะอยู่รวมกันเป็นศูนย์รวมของจิตใจของเราแล้วถ้ามันมีกระบวนการที่จะมาจ้องทำร้ายมันก็ต้องรู้สึกได้ว่าเรากำลังจะมีอันตรายสำหรับการที่จะอยู่รวมกันสำหรับหลวงปู่เรามีความรู้สึกว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยคนบริสุทธิ์ไม่ควรตายคนที่บริสุทธิ์คนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆแล้วก็ไม่มีสติปัญญาอยู่ในหัวใจเลยเชื่อเขาไปหมดเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวปรับใจแต่ไอ้คนที่มันไม่บริสุทธิ์เนี่ยคนโบราณเขาก็จะบอกว่าเวลาโจรโดนตำรวจยิงตายโดนวิสามันเขาก็จะสาธุนุโมทนาแต่ดินสูงขึ้นอีกศอกทั้งที่คนเหล่านั้นนี่เขาสาธุนุโมทนานี่ไม่ใช่เพราะอาฆาตพยาบาทเดี๋ยวจะบอกเอาเห็นคนตายแล้วดีใจไม่ใช่แต่บอกว่าเขาปรารภคนหมู่มากที่ได้รับการเดือดร้อนกับคนคนเดียวหรือคนกลุ่มน้อยเพราะงั้นถ้าคนกลุ่มน้อยหรือคนคนเดียวมันหยุดพฤติกรรมต่อการทำความเดือดร้อนได้ด้วยกรรมวิธีใดๆแม้ที่สุดต้องตายลงไปเนี่ยคนเหล่านั้นก็จะสาธุนุโมทนาว่าแผ่นดินมันสูงขึ้นอีกศอกอีกกรองหนึ่งแผ่นดินมันปลอดภัยผ่อนคลายได้อีกหน่อยนึงแต่ถามว่าถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าท่านอาฆาตท่านพยาบาทท่านจองเวรท่านผูกเวรไม่ใช่แต่เป็นความปรารภกุศลต่างหากเราเป็นความปรารภความปลอดภัยผ่อนคลายของคนหมู่มากก็บอกแล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ว่าทำใดเกิดแต่เหตุก็ต้องท่านจะดับทำท่านต้องดับที่เหตุ
คนโบราณเวลาได้ยินข่าวว่าโจรโดนยิงตายผู้ร้ายโดนทำร้ายเนี่ยเขาก็จะสาธุแผ่นดินสูงขึ้นก่อนเนี่ยเขาจะรู้สึกเป็นอย่างนี้ถามว่าสาธุก็เพราะเขาเกลียดโจรไม่ใช่แต่เขารู้สึกถึงความเดือดร้อนที่โจรกระทำต่อเพื่อนพ้องพี่น้องชัยเพื่อนพ้องพี่น้องญาติเพื่อนพ้องพี่น้องของแผ่นดินเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดแล้วถ้าอะไรมันเป็นเหตุปัจจัยต้องให้เกิดแล้วสามารถกำจัดมันได้เขาก็จะพลอยยินดีอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่มนุษย์ยินดีความสูญเสียไม่ใช่พระรูปปู่มายินดีต่อความเจ็บความตายหรือเสือแดงโดนยิงหัวก็ไม่ใช่แต่อย่างน้อยๆมันก็ทำให้เห็นถึงกรรมมันติดจรวดได้กรรมมันติดจรวดตอนตัวเองมีชีวิตอยู่ก็ไปส่งบริษัทบริวารไปรอบทำร้ายไปยิงไปขู่ไปพยาบาทไปอาฆาตอะไรก็แล้วแต่จะทำโดยเหตุปัจจัยต่างๆแล้วก็ณวันนี้เนี่ยคนไทยต้องอยู่อย่างที่พร้อมที่จะอยู่แล้วก็อยู่ให้เป็นอยู่ยังไงที่เรียกว่าพร้อมที่จะอยู่แล้วก็อยู่ให้เป็นที่อยู่หนึ่งก็คือต้องรักศักดิ์ศรีของเราอยู่ที่พร้อมที่จะอยู่แบบรักศักดิ์ศรีของเราเวลานี้เราทะเลาะกันที่ระหว่างพี่กับระหว่างน้องเนี่ยอย่าปล่อยให้คนนอกบ้านนอกเมืองมาทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำชีวิตเราถ้าเรายังมีพ่ออยู่ใช่ไหมเรายังมีพ่ออยู่เรายังมีแม่อยู่เรายังมีญาติผู้ใหญ่อยู่เรายังไม่ได้ให้พระองค์ได้ทำอะไรพ่อแม่เรายังไม่ได้ลงมือทำอะไรแล้วอยู่ดีๆจะไปเรียกร้องไอ้แขกแปลกหน้าต่างชาติต่างภาษามาชี้นำชีวิตเรานี้แสดงว่าเรามองข้ามหัวพ่อแม่เราไอ้คนพวกนี้มันก็ไม่ใช่คนไทยอีกแล้วมันเป็นคนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งไม่สำนึกในสัญชาติญาณเนี่ยศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไทยและประชาติไทยแล้วอยู่ให้ดีอยู่ให้มีอยู่ให้ได้ก็คือบางเรื่องเราก็ต้องยอมเขาบอกว่านิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งมันซะบ้างเพื่อจะรักษานิ้วดีๆเอาไว้บ้างบางเรื่องเราก็ต้องยอมหลวงปู่ยังพูดออกรายการประเด็นข่าวประเด็นธรรมในATVว่าถ้ารัฐบาลเขาจะต้องทำแล้วมันจะต้องเกิดความสูญเสียและจำเป็นต้องเสียแล้วคนที่ควรจะเสียเราในฐานะผู้ดูก็ไม่ต้องไปเชียร์แต่ก็อย่าไปค้านเพราะเหตุผลว่าเขากำลังทำหน้าที่ตามกฎหมายของเขาแล้วถ้ามันเผอิญมีเรื่องที่จะต้องไปทำให้ใครต่อใครแขกแปลกหน้าต่างชาติต่างภาษาฝรั่งพม่ามอญลาวไทยเขมรหรือใครก็ตามที่มันจะมาทำหน้าที่ชี้นำชีวิตหรือวงการชีวิตเราก็ต้องช่วยกันออกมาส่งเสียงว่าไม่ได้บ้านนี้เมืองนี้ไม่ใช่ประเทศสลาดของใครเรายังมีพ่อมีแม่เราอยู่ประเทศเรายังเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่แต่พ่อแม่เรายังอยู่ยังไม่ได้หายไปไหนไม่งั้นพ่อแม่เราต้องทำหน้าที่แล้วท่านก็พร้อมที่จะทำหน้าที่อยู่ทุกเวลาอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่อยากฝากเอาไว้เพราะว่าเมื่อเช้าได้อ่านข่าวแล้วก็รู้สึกถึงว่าทำไมคนไทยคนเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มีสันดานไทยไม่ได้มีสำนึกไทยไม่ได้มีความคิดเป็นไทยแล้วก็ชอบไปดึงเอาคนนอกเข้ามาหรือว่าพี่น้องทะเลาะกันแทนที่จะให้พ่อแม่ตัดสินก็ไปดึงเอาข้างบ้านมาตัดสินไปดึงเอาคนนอกบ้านมาตัดสินอะไรประมาณนี้แล้วก็ข้ามหัวคนในบ้านข้ามหัวผู้ใหญ่ไม่สำนึกถึงบุญคุณของผู้ใหญ่ไม่เห็นไม่ให้เกียรติไม่ให้คุณค่าความเป็นผู้ใหญ่เป็นประธานเป็นประมุขของบ้านแล้วก็ต้องฝากบอกไว้แล้วก็ฝากท่านว่าที่โฆษกรัฐบาลให้ช่วยไปประชาสัมพันธ์บอกประชาชนคนทั้งชาติให้รับรู้ว่าไอ้คนที่มาเรียกร้องให้อะไรนะสหประชาชาติเข้ามาทำหน้าที่ไกลเกลี่ยมันไม่ถูกนะครับไม่ถูกไอ้ประเทศที่เขาต้องให้ต่างชาติมาไกลเกลี่ยเขาไม่มีประมุขอย่างเช่นติมอร์เนี่ยมันไม่มีประมุขมีไหมมันไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ของความเป็นชาติไม่มีเอกลักษณ์แห่งความเป็นชาติถ้าบ้านเมืองเรามีประมุขมีสัญลักษณ์มีเอกลักษณ์ไหมคิ
คิดเหมือนไม่ได้คิดเนี่ยพูดเหมือนไม่ได้พูดเนี่ยไอ้คนพวกนี้มันจะเอาเลยประโยชน์ตนเป็นใหญ่ไม่ใส่ใจว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มันหายไปไหนมันจะอยู่ตรงไหนเพราะว่าต่างชาติก็ไม่ใช่ว่าตอบปัญหาได้ทุกโจทย์แม้ปัจจุบันนี้อิรักมันก็ยังระเบิดกันไม่เลิกก็ด้วยน้องมือต่างชาติเข้าไปเป็นตัวกลางในการชี้นำชีวิตของคนอิรักแค่แถวใกล้ๆกับอินเดียที่อะไรว่าอัฟกานิสถานเนี่ยก็ยังบอมกันไม่เลิกก็เพราะอำนาจต่างชาติก็ไปชี้นำทั้งที่เป็นเชื้อชาติเผ่าพันธุ์เดียวกันก็ยังทะเลาะกันไม่เลิกมาเป็นหลายปีแล้วจะเป็น10 ปีอยู่แล้วเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่มีประมุขไงแต่บ้านเมืองเรามีประมุขมีพระเจ้าแผ่นดินมีเอกลักษณ์มีสัญลักษณ์ของชาติของแผ่นดินแล้วเราเอาท่านไปไว้จุดไหนไปไว้ตรงไหนต้องฝากพวกคุณไปช่วยกันตำหนิและส่งเสียงดังๆว่าอย่าไปบังอาจนี่น้องทะเลาะกันอย่าไปเรียกคนข้างบ้านมาเจรจาเดี๋ยวคืนนี้บอกให้ครับช่วยกันช่วยบอกเอาจริงนะเพราะว่าฉันพูดที่ถูกป่ะล่ะถูกนะคือคืนนี้เนี่ยพอดีเชิญอาจารย์โสพลสุภาพงศ์มาคุยเรื่องนี้เลยครับเรื่องที่อาจารย์โสพลเนี่ยเป็นอดีตสวเคยได้รับรางวัลแม็กซ์ไซส์แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยท่านก็โทรมาปรึกษาว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของประเทศไทยในมุมมองต่างชาติเนี่ยก็น่าจะติดลบเยอะเพราะว่ามีคนพยายามที่จะให้ข้อมูลทำลายชาติตัวเองนะครับคือมันมีตัวชี้วัดอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าชี้วัดความเป็นรัฐล้มเหลวของไทยเนี่ยตกต่ำคือทั้งหมดเนี่ยสมมติว่าร้อยเต็มเลยนะครับของไทยเราเนี่ยถูกตัดไป80 คะแนนแล้วเขาบอกว่าถ้า90 คะแนนเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นวิกฤตซึ่งคนที่พยายามจะปลุกปั่นให้ข้อมูลแล้วก็พยายามจะเอาภาพบิดเบือนข้อมูลบิดเบือนต่างๆไปให้ต่างชาติแล้วพยายามจะดึงต่างชาติเข้ามาเพื่อที่จะมาล้อมกรอบประเทศไทยนะครับแล้วก็จะตั้งรัฐซ้อนรัฐขึ้นมานี่ก็เป็นความข้อมูลครับให้กับทุกท่านได้ทราบแล้วก็มีหลายเรื่องที่ก็น่าจะวิกฤตไปหนักกว่านั้นอีกหลายเรื่องเหมือนกันครับอย่างนั้นก็คุณก็ไปบอกเขาว่าฉันรู้สึกได้อย่างนี้ว่ามันไม่ควรแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าคนไทยเราเนี่ยชอบเล่นมวยรองคือขี้สงสารคือเราไม่ค่อยสนใจเหตุปัจจัยเราก็สนใจแต่ว่าปัจจุบันเราเห็นอะไรพอเห็นคนเสียคนตายคนมีเลือดไหลเราก็จะรู้สึกสงสารและเห็นใจในทันทีเราจะเป็นอย่างนี้ทุนไทยเราจะโดนสอนแบบนี้คือมีเมตตาแล้วเราก็ไม่แยกแยะคือไม่มีประมาณในเมตตาเราจะเมตตาต่อทุกคนที่เสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตแล้วก็เลือดนองแผ่นดินเราจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจแม้มนุษย์ทั่วๆไปเขาก็รู้สึกได้อย่างนั้นแต่ถ้ามองย้อนกลับไปว่าไอ้คนที่มันนอนอยู่กลางถนนก็ตามหรือคนที่มันโดนยิงก็ตามถ้ามันเลวร้ายมันทำลายมันเป็นต้นตอมันเป็นสาเหตุมันอยู่เบื้องหลังในการยิงหัวทหารในพลกับในพันตายไป2 ศพมันทำลายคนบริสุทธิ์มันยิงคนที่ไม่มีทางสู้มันเข้าไปบุกในโรงพยาบาลมันทำให้คนป่วยต้องตายทั้งที่ต้องย้ายไม่ควรจะต้องย้ายจากโรงพยาบาลพอย้ายแล้วมันต้องตายไปอีก2 ศพเหตุปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเราไม่ค่อยคิดคือเราขี้ลืมอดีตแต่เราจะเห็นในปัจจุบันแล้วก็เชื่อในปัจจุบันแล้วก็มองในภาพในปัจจุบันว่ามันน่าสงสารนะมันต้องมีคนตายไม่ว่ารัฐไหนประเทศไหนในโลกใบนี้ถ้ามันต้องทำให้ตายแล้วมีการปกครองแล้วทำให้ประชาชนของตนต้องตายนี่มันเป็นที่พิเพ่งเล็งไปทางนั้นนะคุณแม้แต่ในเมืองสหรัฐในประเทศสหรัฐก็ตามทีฮะถ้ารัฐบาลของท่านประธานาธิบดีต่างๆที่เข้ามาปกครองสหรัฐแล้วทำให้ประชาชนของตัวเองต้องตายด้วยการปกครองด้วยวิธีทางในการปกครองตัวเองมันก็ต้องโดนเพ่งเล็งทางนั้นแหละแล้วเราชาวโลกก็ไม่ค่อยได้ถามว่าทำไมต้องตายมีเหตุอะไรที่ต้องตายเราไม่ค่อยได้ถามเราจะถามแต่ว่าเขาไม่ควรตายแล้วรู้สึกได้ว่าคือเราไม่ใช่ปัญญาในการนำอารมณ์เนี่ยเวลาเราเสพข่าวดูข่าวฟังข่าวนี้เราจะใช้อารมณ์นำปัญญาเราจะมีอารมณ์ร่วมไปกับการได้เสพได้ดูได้ดมได้สัมผัสได้ชม
เราก็ไม่ค่อยมีปัญญาแล้วเราก็จะเชื่อตามสิ่งที่เสพที่ดูที่ดมได้ชมได้จับต้องเท่านั้นแหละแล้วก็ไม่ใช่ปัญญาไม่ใช้ปัญญาในการวิจารณ์พิจารณามันสมควรอย่างไรมันมีเหตุอะไรมันทำไมถึงต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้เราไม่เคยตั้งคำถามเรามีแต่ว่าดูแล้วชมแล้วเชื่อดูดมชมเชื่อไปตามนั้นเลยนี่คือสันดานมนุษย์สันดานมนุษย์ที่มีอยู่ทั่วไปต่างชาติหลวงปู่ก็เชื่อว่ามีลักษณะไม่ต่างอะไรกับพวกเราเขาก็คิดว่าคนตายนะมันมีคนตายพอมันมีคนตายแล้วมันก็เลยต้องมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วทีนี้อธิปไตยของคนไทยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของใครขอเพียงเราไม่เปิดประตูไม่เปิดหน้าต่างแล้วฝักมือตะโกนแหกปากออกไปข้างนอกแล้วตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ไม่กล้าเข้ามาในบ้านเราคุณว่าจริงไหมแต่เวลานี้มันไม่ใช่ไอ้ผู้ที่โดนกระทำและกำลังจะรู้สึกว่าตัวเองเพี้ยนพล้ำและพ่ายแพ้และเสียหายแล้วก็เปิดประตูหน้าต่างเปิดช่องใดก็ได้ที่จะออกไปบอกกับคนข้างบ้านว่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแม่ตีหนูพ่อตีหนูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วคนข้างบ้านก็จะรู้สึกสงสารเลยเป็นที่มาของบ้านไม่เป็นบ้านเมืองไม่เป็นเมืองครอบครัวไม่เป็นครอบครัวการปกครองก็ไม่เป็นการปกครองทีนี้มันก็จะมีกระบวนการตามขึ้นมาฉันยังไม่ได้มองลึกไปถึงคำว่ามีรัฐซ้อนรัฐแต่มองลึกไปถึงเพียงแค่ว่าเราเสียอธิปไตยในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และสัญลักษณ์ของความเป็นชาติเท่านั้นเองอธิปไตยในศักดิ์ศรีอธิปไตยในความเป็นชาติอธิปไตยในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อธิปไตยในสัญลักษณ์เราเสียไปมันจะเป็นอนาธิปไตยเราไม่มีประชาธิปไตยเราไม่มีหลักที่จะยึดถือได้แล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอะไรก็พึ่งไม่ได้แล้วในบ้านหลังนี้ถึงจะร้องตะโกนออกไปนอกบ้านให้คนนอกบ้านเข้ามาช่วยเราซึ่งมันไม่ถูกต้องซึ่งมันยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นยังเพียงแค่ว่าตำรวจไล่จับผู้ร้ายซึ่งมันก็เราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ผู้ร้ายแต่ก็เข้าไปเชียร์ผู้ร้ายแล้วพอให้โอกาสที่จะออกมาแสดงตนก็ไม่พยายามออกหรือว่าด้วยออกไม่ได้อะไรยังไงก็ไม่แน่ใจแต่สรุปรวมๆก็คือว่าถ้ามีโอกาสบอกกล่าวชี้นำขอร้องวิงวอนได้ก็ขอร้องวิงวอนบอกกล่าวว่าอย่าไปประชุมอีกเลยอย่าไปชุมนุมเลยเลิกเสียเถอะกลับบ้านกลับช่องเสียแล้วก็หาโอกาสที่จะแสดงพลังของตนในโอกาสต่อไปที่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นการโดนกระทำโดนรังแกโดนเหยียดหยามในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เรายังมีศาลสถิตยุติธรรมยังมีหลักที่จะยึดถือได้เยอะแยะมากมายที่เป็นที่พึ่งของเราพอเรื่องการเมืองเรื่องเครียดอันนี้เขามีรายการวิถีธรรมวิถีไทยทำไมไปวิถีการเมืองได้ยังไงใครเป็นคนเปิดประเด็นออกไปเพราะอาตมาเองแล้วครับหลังจากนี้เราจะได้อ่านรายการจริงๆนะครับเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลยเหรอที่อ่านไปสงสัยจะถูกตัดหมดนะแต่ไม่นะครับเดี๋ยวคงจะออกได้บ้างครับอะไรพูดไปตั้งเยอะไม่ออกเลยหรอแต่เราไม่พูดแล้วมีคนถาม